สวัสดีครับหลังจากที่ผมเนี่ยไปดูแนวโรแมนต์คอมเมดี้มานานวิดีโอนี้เรามาดูเรื่องราวตื่นเต้นเร้าใจกันบ้างดีกว่าครับกับมิไรนิกิเรื่องย่อนะครับยุกิเทรุนักเรียนม.ต้นที่ชอบบันทึกเรื่องราวรอบตัวลงในมือถือของตัวเองแต่วันหนึ่งพอยุกิเทรุตื่นขึ้นมาจะบันทึกทำไมมีไดอารี่ของวันนี้เขียนอยู่แล้วเนี่ยในตอนที่เขาเดินไปโรงเรียนเรื่องที่เขียนอยู่ในไดอารี่ก็เกิดขึ้นตามนั้นเป๊ะๆเลยครับจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ใน easy mode ข้อสอบก็ทำตามไดอารี่พอมีคนจะหาเรื่องก็หลบได้หมดเลยแต่ชีวิตที่เหมือนฝันของเขาก็ต้องจบลงเพราะไดอารี่มันไม่ขึ้นอนาคตต่อไปครับแต่จบท้ายที่ dead end แทนในระหว่างที่กำลังงงๆอยู่เนี่ยยูโนะเพื่อนร่วมห้องเรียนก็เดินไปบอกว่าเธอก็เป็นผู้ถือไดอารี่เหมือนกันนายไม่ได้เป็นผู้ถือฟิวเจอร์ไดอารี่เพียงคนเดียวหรอกนะและตอนนี้ยุกิเทรุกำลังโดนตามล่าจากเติร์ดผู้ใช้เดลี่อีกคนยูกิเทรุที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลัวและก็หนีไปครับแต่ไม่ว่าจะหนียังไงก็เจอยูโนะอยู่ดียูโนะเลยบอกถ้านายมีเดลี่ที่บอกอนาคตที่เกิดขึ้นรอบตัวแบบสุ่มหรือก็คือ Random Diary เธอก็มียูกิเทรุ Diary ที่จะบอกการกระทำทุกอย่างของยูกิเทรุทุกๆ10 นาทียูกิเทรุที่ได้ยินงั้นก็ขนลุกเลยครับเฮ้ยนี่มันสตอกเกอร์ชัดเลยนี่หว่ายูโนะบอกต่อว่ายูกิเทรุใช้เดลี่มากเกินไปอยู่ดีก็สอบได้คะแนนเต็มเนี่ยทำให้เติร์ดจับได้เลยมาตามล่าและน่าจะหนีไปไหนก็โดนตามล่าอยู่ดีแหละเพราะอีกฝั่งก็มีไดอารี่บอกอนาคตเหมือนกันสุดท้ายทั้งคู่เลยจัดจู่โจมสวนกลับด้วยกันโดยยูโนะได้สอนและบอกว่าไดอารี่เป็นทั้งอาวุธและจุดอ่อนเพราะไดอารี่จะเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าของหลังจากที่ทั้งคู่จัดการกับเติร์ดไปแล้วก็มีการมาชมผู้ถือไดอารี่ทั้ง12ที่ตอนนี้เหลือแค่11คนแล้วโดยยูกิเทรุคือผู้ถือไดอารี่คนแรกเลยถูกเรียกว่า First ส่วนยูโนะคือ Second และคนอื่นๆจะเห็นเป็นแค่เงาๆผู้คุมได้บอกกฎของเกมนี้ทุกคนจะมีฟิวเจอร์ไดอารี่ที่บอกอนาคตได้ไกลสุด90 วันหากมีการเรียกอนาคตเกิดขึ้นไดอารี่จะอัปเดตใหม่ตามการเรียกนั้นถ้าคนหนึ่งเรียกอนาคตและมีผลกับอีกคนด้วยไดอารี่ของทั้งคู่จะอัปเดตทั้ง2ฝ่ายหากไดอารี่ขึ้น dead end คือไม่มีอนาคตต่อแล้วหรือก็คือคุณจบสิ้นแล้วนั่นเองไดอารี่กับเจ้าของเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าไดอารี่เสียหายก็เท่ากับว่าผู้ถือจบชีวิตทันทีตามหาคนอื่นๆด้วยไดอารี่และจัดการซะก่อนที่จะโดนจัดการซะเองคนที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายและชนะจะได้เป็นเทพคนต่อไปในตอนจบของการประชุมผู้ถือไดอารี่ทุกคนเล็งเป้ามาที่ First เพราะเป็นคน First Blood ก่อนเพื่อนไอ้นี่มันต้องโหดแน่เลยน่าสนุกใช่ไหมล่ะครับยูกิเทรุของเราจะเอาชีวิตรอดจาก Battle Royale เลือดสาดที่ทุกคนพยายามจะฆ่ากันนี้ไปได้หรือไม่ก็ไปดูกันต่อเองเลยครับในมิไรนิกิเรื่องนี้นะครับมีซอสมาจากมังงะมีทั้งหมด26 ตอนแล้วก็มีตอนต่อในมิไรนิกิรีเดลต่อมาเรามาดูสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดีนะครับผมข้อแรกนะครับเรื่องนี้เต็มไปด้วยเรื่องน่าตื่นเต้นแบ่งเป็นส่วนๆได้ดังนี้ส่วนแรกส่วนหาตัวผู้ถือไดอารี่ในส่วนนี้เราไม่รู้ไงว่าใครคือผู้ถือไดอารี่บ้างทำให้เราระแวงทุกคนเผื่อไว้เลยละกันและในทางกลับกันก็คอยลุ้นด้วยว่าตัวเอกจะโดนคนอื่นเจอเมื่อไหร่ถ้าใช้ไดอารี่มากไปแล้วทำตัวเด่นขึ้นมาก็โดนเล็งเป้าอีกถ้าใช้ไดอารี่น้อยไปแล้วโดนคนที่มีไดอารี่สายหาคนสแกนจับได้ขึ้นมาล่ะส่วนถัดมาพอเจอผู้ถือไดอารี่แล้วส่วนประชันหน้ากันจะเป็นฉากต่อสู้ชิงไหวชิงพริบของผู้ถือไดอารี่อีกฝ่ายจะมีพลังในการมองเห็นอนาคตแบบไหนพอรู้แล้วจะแก้เกมยังไงล่ะและนอกจากศัตรูที่มองไม่เห็นแล้วก็ยังต้องคอยระวังเพื่อนร่วมทีมอย่างยูโนะที่มีอาการน่าเป็นห่วงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวยันดิเละเดี๋ยวโรคจิตเป็นอะไรกันแน่เนี่ยแถมเหมือนเธอจะมีความลับหลายๆอย่างที่บอกยูกิเทรุด้วยทำให้เราคาดเดาไม่ได้ว่าเธอจะทำอะไรต่อสรุปเธอไม่จะได้ใช่ไหมกลายเป็น survival เกมที่ไม่รู้ว่าใครคือผู้เล่นบ้างและสามารถเริ่มเกมกันได้ทุกที่ทุกเมื่อข้อต่อมาครับเพลงครับไม่ว่าจะเป็น original soundtrack แบบว่าโอ้ว้าวหรือเพลงเปิดเพลงปิดดีหมดเลยครับ笠井ゆのそれがあなたの未来何がต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดีข้อแรกครับปัญหาของแนว survival game ที่มีชีวิตเป็นเดิมพันเลยครับคือพอแพ้เนี่ยก็จะไม่มีบทอีกต่อไปแล้วทำให้ตัวละครบางตัวจะดูแบนๆเพราะบทจบเร็วเกินและตัวละครที่เราเห็นเยอะสุดอย่างยูกิเทรุเนี่ยก็เป็นแค่เด็กซื่อๆคนเดียวครับในกลุ่มคนที่ไม่ปกติที่ทำให้ทุกอย่างเพื่อชัยชนะครับคือจะโดนหลอกอยู่นั่นแหละไม่ยอมโตและเรียนรู้สักทีข้อถัดมาครับเรื่องนี้ทิ้งปมไว้หลายประเด็นอาจทำให้คนดูสับสนและตามในเรื่องที่กำลังดูอยู่ไม่ทันได้ข้อสุดท้ายครับเรื่องราวภายใน survival game ตอนแข่งกันเนี่ยกำลังดีนะครับแต่เรื่องราวนอกเกมเนี่ยช่วงบทสรุปท้ายๆเรื่องเนี่ยคืออย่างวะเพ้อเจ้อมากครับสรุปนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอนิเมะเรื่องที่มี psychological thriller action romance ในเรื่องเดียวและชื่นชอบแนว survival game หรือว่าแนว battle royale แล้วก็มิไรนิกิก็เป็นอีกเรื่องที่ผมแนะนำเลยครับช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ดูจบแล้วอยากติดตามเรื่องราวต่อ
ก็มีตอนต่อ1ตอนในชื่อมิไรนิกิรีเดลในส่วนของมังงะภาคหลักลายเส้นเก่ากว่าของอนิเมะครับมี 12 เล่มอันนี้ข้ามไปเลยก็ได้ครับไม่ค่อยต่างจากอนิเมะเท่าไหร่มีภาคเสริมหลายภาคเลยครับอันแรกครับมิไรนิกิรีเดลตอนหลังจากเนื้อเรื่องหลักคล้ายๆกับรีเดลของอนิเมะอธิบายเยอะกว่าอนิเมะนิดนึงแต่ลดแฟนเซอร์วิสลงเลือกดูหรืออ่านเอาเองตามใจชอบได้เลยครับต่อมามิไรนิกิโมเสกเรื่องราวของมิเนะหรือว่าไนท์ระหว่างเกมกำลังดำเนินไปมาเติมเต็มบางฉากอันนี้ไม่มีในอนิเมะนะครับสุดท้ายครับมิไรนิกิพาราดอกเป็นมังงะที่มีคนอื่นมาแทนพระเอกเป็นตัวขำๆนะครับไม่ได้ต่อจากเรื่องหลักอะไรแต่ถ้าคุณไม่ถูกกับความรุนแรงหรือไม่ชอบเรื่องราวที่กดดันเรื่องนี้ก็น่าจะไม่ใช่แนวของคุณแล้วล่ะครับข้ามไปได้เลยเอาล่ะผมไปหาเรื่องต่อไปดูดีกว่าไว้เจอกันใหม่วิดีโอแนะนำอันหน้านะครับผมบายครับ